สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนเควสหลัก2เควสระหว่างรอการทดสอบครั้งต่อไปกันนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพกาวนะคะวันนี้เราจะมาเข้าเรียนอีกวิชาหนึ่งที่เรายังไม่ได้เรียนกันเลยก็คือวิชาดาราศาสตร์นะคะเปิดมาศาสตราจารย์ชาจะบอกสองสาวที่กำลังดูไพ่เลยว่าวิชาดาราศาสตร์ไม่ใช่วิชาพยากรณ์ศาสตร์นะคะวิชานี้เราจะไปเรียนดูดาวบนหอดูดาวกันเนื่องจากเราไม่มีกล้องดูดาวเราเลยต้องแชร์กล้องกับอาร์มิดทักกาจากบ้านเลวันคอนะคะเขาอยากจะช่วยเราแต่อาจารย์ให้เราทำเองนะคะเริ่มแรกเราก็ต้องทำตามคำอธิบายโดยปรับโฟกัสกล้องด้วยปุ่ม R นะคะอาร์มิดบอกว่าเราเคยเจอกันในวิชาปรุงยาและเขาได้ยินมาว่าเราไม่มีกล้องดูดาวเขามีกล้องสำรองให้เรายืมใช้ได้ตลอดทั้งเทอมเพราะว่าตอนนี้เขามีกล้องใหม่ที่ดีกว่าแต่กล้องสำรองของเขาก็ไม่แย่และเขาไม่อยากทิ้งไว้เฉยๆก่อนจะลงไปเอากล้องที่ห้องเก็บของเราสามารถพูดกับคนอื่นในคลาสเพื่อเก็บข้อมูลได้นะคะหลายๆคนจะพูดถึงโต๊ะหินดูดาวเราจะได้รู้จักอาร์เธอร์ว่าอาร์มิดพูดภาษากอบลินได้ถึงแม้อาร์เธอร์จะไม่เชื่อก็ตามนอกจากนี้เรายังสามารถถามศาสตราจารย์ชาได้ว่าทำไมเธอไม่ชอบวิชาพยากรณ์ศาสตร์เธอมองว่าวิชาพยากรณ์ศาสตร์ไร้สาระและไม่ควรเอาการดูดวงเทียบกับการดูดาวของวิชาดาราศาสตร์นะคะนอกจากนี้เรายังสามารถถามเรื่องโต๊ะดูดาวได้ซึ่งชาบอกว่าในอดีตนักดาราศาสตร์ใช้โต๊ะเหล่านี้ที่ตั้งอยู่ทั่วไฮแลนด์เพื่อดูดาวนะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครสนใจกันแล้วพอได้กล้องมาแล้วเราก็กลับมาหาอาร์มิดนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขามีเรื่องอยากให้เราช่วยเขาอยากศึกษาเกี่ยวกับโต๊ะดูดาวเพิ่มเติมและเขารู้มาว่ามีโต๊ะตัวหนึ่งอยู่ในฮอกวอตส์ซึ่งเขาสามารถค้นพบกลุ่มดาวใหม่ได้คราวนี้เราก็ตามอาร์มิดไปนะคะเขาจะบอกว่าจากหนังสือที่เขาอ่านโต๊ะน่าจะอยู่แถวกำแพงปราสาทแล้วก็เข้าประตูตามทางไปเรื่อยจนเจอโต๊ะในที่สุดซึ่งอาร์มิดจะสอนให้เราใช้โต๊ะดูดาวนะคะแล้วก็ใช้ L เพื่อขยับศูนย์กลางใช้ R เพื่อหมุนกล้องและใช้ L2 กับ R2 เพื่อซูมเข้าออกจนกว่าเส้นจะตรงกับดาวนะคะเขาขอบคุณที่เราช่วยหาโต๊ะและยังบอกว่ามีโต๊ะดูดาวอีกมากมายในพื้นที่นี้นอกจากนี้เขายังให้กล้องดูดาวกับเราไปเลยโดยเขาบอกว่ากล้องนี้มีคำสลักภาษากอบลินซึ่งเขาพูดภาษานี้ได้อย่างคล่องแคล่วด้วยบอกขนาดนี้แล้วต้องมีอะไรเกี่ยวกับอาร์มิดและกอบลินในอนาคตสินะจบไปแล้ว1เควสเมนเควสอีกอันหนึ่งที่ต้องทำก็คือไปหาแนตตี้ใกล้ปราสาทฟาวบาตันแนตตี้เล่าว่าเธอแอบตามฮาโลไปที่ลานหัวหมูและเห็นเขาอ่านจดหมายอะไรบางอย่างที่มีตาประทับของล็อกวูดอยู่เธอยังได้ยินเขาพูดถึงเราจึงต้องบอกความจริงกับแนตตี้ว่าล็อกวูดไม่ได้เข้าใจผิดและเขาตามล่าเราจริงๆตอนนี้เราจะเล่าให้แนตตี้ฟังทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งเรื่องธนาคารอินกอตและเรื่องที่เราเห็นเวทมนต์โบราณนะคะแนตตี้เชื่อว่าจดหมายนั้นจะเป็นหลักฐานสำคัญที่เรามอบให้เจ้าหน้าที่ซิงเกอร์ได้เธอเลยตามฮาโลมาถึงที่นี่และส่งน้องฮู้ให้เราตามมานะคะเราสงสัยว่าทำไมแนตตี้ถึงมุ่งมั่นในการจัดการล็อกวูดและฮาโลขนาดนั้นเธอบอกว่าเธอรู้จักคนแบบนี้สมัยยังอยู่อูกันดาและเธอรู้ว่าเรื่องเลวร้ายจะเกิดขึ้นมากแค่ไหนถ้าเราไม่หยุดคนพวกนี้เรื่องของเธอค่อนข้างยาวแล้วเธอจะเล่าให้เราฟังในภายหลังนะคะในระหว่างแนตตี้เช็คประตูหน้าเราจะต้องไปหาทางเข้าอื่นนะคะซึ่งทางขวาเราสามารถปีนขึ้นมาได้แล้วก็ใช้ดีคาวโซ่ใส่คอเพื่อเปิดประตูออกกล่องเพื่อขึ้นไปชั้นบนต่อนะคะมาจนถึงห้องที่เรามีของขวางอยู่เวลาเราย่อตัวเราจะใช้เวทมนต์ไม่ได้นะคะดังนั้นเราต้องไปหาหน้าต่างฝั่งตรงข้ามเพื่อดึงกล่องออกเมื่อเข้าห้องได้แล้วเราก็ใช้ดีคาวโซ่กับกรเพื่อเปิดประตูให้แนตตี้นะคะพอมาถึงหอคอยถัดไปเราจะเห็นฮารุกับพ่อมดคนอื่นๆทำลายฮิปที่พยายามหนีและที่พวกอยู่ตอนนี้ก็คือไฮวิงนั่นเองดังนั้นแนตตี้จะไปหาจดหมายและให้เราไปช่วยไฮวิงนะคะแต่เราจะวิ่งเข้าประตูไม่ทันและต้องหาทางอื่นเข้าแทนตอนนี้เราก็ตามทางไปเรื่อยๆเลยค่ะระหว่างทางก็เจอกับขบวนแม่มดแล้วก็สู้มาเรื่อยๆจนมาถึงห้องที่ล็อกอยู่ก่อนจะขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวลืมแวะช่วยสัตว์ตัวอื่นที่โดนจับโดยใส่แนปแซกเอากลับไปกับเราด้วยนะคะซึ่งในห้องนั้นเองเราจะเจอรายชื่อสัตว์สำหรับส่งขายต่อนะคะซึ่งรวมไปถึงฟินิกด้วยแต่ตอนนี้พวกเขายังจับไม่ได้เมื่อมาถึงดาดฟ้าเราเจอกับไฮวิงกับฮิปโปปิอีกตัวโดนจับอยู่พอแนตตี้มาถึงและปลดล็อกแล้ว
เราก็ต้องรีบขี่ฮิปโปกิฟนี้นะคะเพราะฮาโลและพวกกะฆ่าเราตายเลยตอนนี้เราก็บินตามแนตตี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะพอเราลงจอดแล้วแนตตี้บอกว่าเธอได้จดหมายมาซึ่งเราพูดให้ฮาโลจากฟีนิกซ์และให้เขาตรวจตาภาษาซึ่งเป็นหลักฐานมากพอว่าฮาโลเกี่ยวข้องกับการล่าสัตว์พิเศษและเธอจะเอาจดหมายนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ซิงเกิลนะคะตอนนี้เราจะได้รับจดหมายหลายฉบับเลยฉบับแรกมาจากแนตตี้เธอบอกว่ามีชาวบ้านโดนฮาโลคุกคามและเขามีหลักฐานที่สามารถจัดการฮาโลได้และแนตตี้อยากให้เราไปคุยกับชาวบ้านคนนั้นพร้อมกับเธอชาวิสลี่บอกให้เราไปหาดีที่ห้องป้องประสบถ้าเขามีอะไรบางอย่างให้เราช่วยส่วนฟิงให้เราไปหาที่แมปแชมเบอร์เพื่อถามเรื่องล็อกกอตและเตรียมตัวเข้าสู่การทดสอบต่อไปนะคะพอเราช่วยไฮวิงไว้ตอนนี้เราสามารถขี่ไฮวิงไปไหนมาไหนได้เหมือนไม้กวาดเลยนะคะดังนั้นเราจะบินกลับไปที่ห้องวัดเพื่อทำเควสต่างๆกันในส่วนของนี้จะเป็นไซเควสที่ดีให้เราช่วยตามหาเพื่อนเก่านะคะส่วนของฟิกเรามั่นใจว่าต้องเป็นเมนเควสเพื่อทำบททดสอบที่2แน่ๆเราเลยจะข้ามไปทำเควสของนัตตี้ก่อนนะคะซึ่งเควสนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของเควสพิเศษของนัตตี้เหมือนกับเควสพิเศษที่เรามีกับเซบาสเตียนในวิดีโอที่แล้วนะคะงั้นเรามาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้นะคะขอบคุณค่ะ